ค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วจ้าพ่อกำนันสาวบ้านหันกับพ่อกำนันค่ะมื้อนี้พี่อิงสิพามาเบิงเมืองอีกเมืองหนึ่งค่ะบ่ไกลจากบ้านพี่อิงขับรถประมาณ10 นาทีน่าจะเนาะเมืองนี้อ่าเรียกว่าเมืองไครสต์เชิร์ชภูมิประเทศของไครสต์เชิร์ชนะคะเนาะมันก็สิมีแม่น้ำสตาลริเวอร์เป็นแม่น้ำสตาลแล้วก็ไครสต์เชิร์ชเมืองไครสต์เชิร์ชนี่อยู่ในไครสต์เชิร์ชฮาร์เบอร์เป็นอ่าวไครสต์เชิร์ชนะคะอ่าวอันนี้ก็สิออกไปทะเลพูนล่ะค่ะมองไปไกลๆพุ่นเด้อเห็นเรือจอดไปต้นพูนล่ะค่ะน้ำมันก็สิออกไปทะเลเป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งที่พี่อีกอยากมาอยู่อยากมาซื้อบ้านอยู่นี่พยายามว่าอยากหาบ้านที่อยู่เมืองไครสต์เชิร์ชนะคะพี่อิงมาปีแรกมาเที่ยวนี่พี่อิงอยากมาอยู่เมืองนี่เพราะว่าบรรยากาศมันสวยแล้วก็หนึ่งมันก็มีแบบมีเรือแบบสี่นะเรืออีกอย่างก่อบ้านเท่าเรืออย่างเรือยอดเรืออย่างบนนี่นะคะบรรยากาศสวยงามมากค่ะแล้วก็อันนี้เป็นริมแม่น้ำด้วยจ้ะเด้อริมแม่น้ำเนี่ยค่ะริมแม่น้ำสวยมากเลยค่ะแล้วก็บริเวณรอบๆนี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะสวนสาธารณะแล้วก็สิให้คุณแม่ยางเล่นเนาะวันปกติคนหลายสู้มือล่ะค่ะอยู่นี่ค่ะใกล้ๆกับซิมีโบสถ์เนาะได้ยินเสียงระฆังปึ้งเป่งแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่อิงมักอังกฤษก็คือหรือว่าในยุโรปเนี่ยที่พี่อิงมักก็คือพี่อิงมักตัวนี้ค่ะเป็นสัตว์ที่พี่อิงมักที่สุดเพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยค่ะเขาแต่งงานแล้วเนี่ยตัวปู่เนี่ยเขาสิแต่งงานกันแล้วคือเขาอยู่น้ำกันแล้วเขาอยู่จนตายจากกันไปอะค่ะเขาก็สิบ่มีแฟนใหม่บ่มีคู่ใหม่มันเป็นแบบคือนิยายรักอมตะเนาะพี่อิงก็เลยว่าพี่อิงมากชีวิตของหงส์ของสวอนเนี่ยค่ะแล้วก็เบิ้งบรรยากาศเนาะค่ะน้อยเบิ้งบรรยากาศไปรอบไปใส่ก็ต้องเอาไปน้ำค่ะลูกสาวพ่อกำนันก็จะต้องเป็นคนดูแลกันค่ะจนว่าเวลาจะไปจากกันเวลาเนาะลมแห้งพี่น้องเอ้ยขนาดจับกล่องไว้นี่มันยังพัดวีอยู่เอามาใกล้ๆลูกนะเอามาใกล้ๆลูกสาวเอาย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่ให้พาย่างไปเบิงแม่น้ำแล้วก็ให้เบิงวิวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะไปน้ำกันย่างไปน้ำกันซาค่ะสวยพี่น้ำพี่น้องออกไปดูสวยงามมากเลยค่ะโอ้ยลมไก่แห้งๆจ้ะพี่น้องจ๋าลมแห้งมากๆเลยค่ะยิงกระชิย่างไปหามองที่เขาขายช้าด้วยค่ะสิหาดื่มช้ากันถ้าออกมาจังสี่ก็ต้องออกมาบ่กินข้าวกลางวันกับมาหาดื่มช้ากันค่ะเนาะแต่ก่อนคุณสจวดเพิ่นมีเรือนะแล้วชีวิตจิตใจเพิ่นเพิ่นมักเรือแล้วว่าที่นี่ปิ่งไปหม่องใดก็จะต้องไปหม่องที่อยู่ใกล้ๆเรือนะคะเวลาไปเที่ยวเนาะก็สิไปอยู่ใกล้ๆเรือก็เดี๋ยวก็สิพยายามไปไทยหลายๆหม่องที่มันมีเป็นที่สำหรับจอดเรือแบบนี้ด้วยค่ะเด้อให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดแต่ละทีมันสวยงามแตกต่างกันอย่างไรฮัลโหลน้องสวอนคุณนะเพื่อนนะโอ้งามหลายมากหลายค่ะมากหลายเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าพี่อิงก็จะพยายามไปถ่ายหลายๆหม่องหลายๆจุดให้มองนี่ก็พอดีว่าลมมันแรงจะเป็นนั้นว่าเดี๋ยวจังใดพี่อิงไปพ่อมองที่สวยก็นี่กับสิท้ายมาให้เบิ้งก็นี่เด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า yes